พบกันอีกแล้วนะคะ30 วันเปลี่ยนชีวิตทบทวนนิดนึงนะคะว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้างเริ่มต้นวันที่1การยอมรับตัวเอง2ฝึกความอดทนเมื่อยอมรับตัวเองได้แล้วฝึกความอดทน3แต่หนักว่าชีวิตนี้ของเรามันเปราะบางทำวันนี้ให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิต4จงทำความดีแล้วก็สร้างความดีเพื่อผู้อื่นให้มาก5ความเรียบง่ายในชีวิตคือความสุขถ้าคุณอยากมีความสุขให้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและ6วันนี้ควบคุมอารมณ์ตนเองได้ชีวิตเป็นสุขทันทีเพราะอารมณ์เป็นจุดกำเนิดของทุกความรู้สึกในชีวิตของคุณเราจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้มีอะไรบ้างที่เราจะต้องทำนะคะทุก1 เดือนเราแบ่งเป็น30หัวข้อและ30หัวข้อย่อยๆเราก็จะแบ่งมาเป็นหัวข้อเล็กๆเพื่อที่จะทำได้ง่ายมากขึ้นการที่เราจะทำสิ่งใหญ่ๆให้มันประสบความสำเร็จเราต้องแบ่งให้ย่อยๆเราถึงจะทำได้ง่ายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะใครมีข้อคอมเมนต์มีข้อคิดเห็นยังไงเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ให้ครูมนได้รู้เพื่อปรับปรุงเพื่อพัฒนาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วเรามาเปลี่ยนชีวิตกันชีวิตของเราต้องยินดีที่จะเปลี่ยนด้วยตัวของเราเองถ้าคนอื่นพยายามที่จะเปลี่ยนเราเขาไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้เราจะเปลี่ยนตัวเองได้ง่ายที่สุดเมื่อเรายอมรับตัวเราได้นั่นคือข้อที่1เราจะควบคุมตัวเองให้มีความมั่นคงทางอารมณ์1เราจะต้องฝึกสติอยู่กับปัจจุบันนะคะก็คือ practice mindfulness เราจะต้องฝึกจิตฝึกใจการฝึกจิตฝึกใจให้อารมณ์อยู่กับปัจจุบันเป็นที่นิยมมากก็คือการนั่งสมาธิการเรียนรู้เกี่ยวกับจิตว่าจิตของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่าไปยึดติดกับอารมณ์ที่มันเข้ามาอารมณ์ที่ดีเรารับรู้อารมณ์ที่ไม่ดีเราก็รับรู้แต่เราต้องปล่อยเดี๋ยวมันก็หายไปอยู่กับปัจจุบันให้มากใจจะเป็นสมาธิถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเพราะใจของเราสามารถที่จะคิดสามารถที่จะทำอะไรได้ดีครั้งละ1อย่างเราอย่าไปคิดถึงอดีตให้มากเราอย่าไปคิดถึงอนาคตให้มากให้เราโฟกัสกับปัจจุบันถ้าเราโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งนั้นจะเติบโตให้เราโฟกัสกับความสุขกับการเป็นอยู่ของเราในปัจจุบัน2เรียนรู้จัดการความเครียดชีวิตของทุกคนมีความเครียดผ่านเข้ามาในชีวิตมีบทเรียนผ่านเข้ามาในชีวิตมีความท้าทายผ่านเข้ามาในชีวิตเหมือนกับการที่เรามาเยือนโลกนี้เหมือนกับเป็นการเข้ามาในห้องเรียนชีวิตที่ใหญ่มากและเราจะไม่ได้เรียนก่อนที่เราจะเจอบททดสอบเราจะเจอบททดสอบเสร็จแล้วเราถึงจะได้เรียนรู้ฉะนั้นจงจัดการความเครียดเกิดขึ้นกับทุกคนเด็กก็เครียดแบบเด็กผู้ใหญ่ก็เครียดแบบผู้ใหญ่ฉะนั้นเราอย่าโวยวายว่าชีวิตของเรามีความเครียดเราอย่าตีโพยตีพายทุกคนตั้งอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์คล้ายๆกันแต่สิ่งที่เราจะทำได้คือเราเรียนรู้วิธีการจัดการความเครียดวิธีการเรียนรู้ก็อาจจะสนุกสนานรื่นเริงยิ้มบ่อยๆการมีสติในข้อ1ก็จะทำให้เราเครียดน้อยลงเราปล่อยวางความเครียดตรงกันข้ามกับการปล่อยวางบางครั้งมีอะไรเข้ามาในชีวิตเราต้องปล่อยวางให้ได้เราต้องเย็นให้เป็นนะคะและ3มองในเชิงบวก positive thinking นะคะคือทุกเรื่องที่เราเห็นเราต้องเย็นให้ได้
ปล่อยวางคิดบวกอะไรที่เกิดขึ้นมากับชีวิตของเราเราจะบอกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อผลักดันให้ชีวิตของเราไปเจอสิ่งที่ดีกว่ามันจะทำให้ลดแรงต้านมากขึ้นถ้าเราเจออะไรแล้วเราบอกตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ดีให้เรามองหาสิ่งดีๆในทุกความท้าทายในทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตมันจะทำให้เราเป็นคนที่มองบวกและ 4. หลีกเลี่ยงการตอบโต้ทันทีการที่เราจะไม่ตอบโต้ทันทีคือเราต้องรู้จักอารมณ์ของเราก่อนที่เราจะตอบโต้เมื่อมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเราจะต้องไม่ตอบโต้ทันทีเราจะต้องบอกตัวเองก่อนว่าตอนนี้อะไรเกิดขึ้นและเมื่อเรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องเอามองในเชิงบวกมาเพื่อเป็นพื้นฐานในการตอบโต้ของเรา delay reactive นะคะหรือ delay reaction ก็คือคิดก่อนที่จะตอบโต้เขาบอกว่าชีวิตของเราเป็นเช่นไรเกิดจากการที่เราตอบโต้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นคนคนหนึ่งมีเขาเรียกว่าคนสองคนมีสถานการณ์คล้ายๆกันแต่คนหนึ่งเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้แต่อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้สถานการณ์เกิดขึ้นคล้ายๆกันคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ชีวิตจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อาจจะมีปัญหาในชีวิตมากขึ้นจากการโต้ตอบที่เขาได้ทำมันลงไปนะคะโต้ตอบให้ช้าลงโต้ตอบในเชิงบวกถ้าโต้ตอบในเชิงบวกไม่ได้ให้เงียบเสียดีกว่านะคะและข้อ 5ให้เราเข้าใจอารมณ์ของตัวเองว่าตอนนี้เราอยู่ในอารมณ์ไหนเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในอารมณ์ไหนเราจะเลือกโต้ตอบหรือเลือกที่จะเงียบก็ได้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ mindfulness แล้วเราจะจับอารมณ์ของเราได้ทุกคนมีอารมณ์ได้เมื่อมีสถานการณ์เข้ามาปะทะแต่เมื่อเราฝึกสติ practice mindfulness มากพอเราจะรู้ว่าตอนนี้เราโกรธแล้วถ้าเราโกรธแล้วเราก็สงบเราก็เงียบเราก็ไม่โต้ตอบทันทีทันใดนั่นคือการรู้ emotional awareness เราเรียนรู้ตระหนักถึงอารมณ์ของเราอยู่ตลอดเวลาและ 6. ถ้าเราเครียดถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราลอง seek support เราลองหาคนคุยพบจิตแพทย์เราลองฝึกที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นออกจากตัวเองอาจจะคุยกับเพื่อนก็ได้เพื่อนที่ไว้วางใจได้เราขี้โมโหจังเลยนะเธอช่วยแนะนำเราหน่อยว่าทำยังไงเราถึงหายโมโหได้เราถึงไม่รู้สึกแย่กับอารมณ์ของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะนี่คือวิธีการที่เราจะจัดการอารมณ์ของเราให้มั่นคงมันมีวิธีการที่เราจะจัดการตัวเองได้ถ้าเรามีความมั่นคงมากพอถ้าเรามีสติมากพอแต่ถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราก็เลยปรึกษาถามคนอื่นหาคนที่เข้าใจหรือปรึกษาคุณหมอนะคะการควบคุมอารมณ์ได้อารมณ์เป็นจุดกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณชีวิตของคุณจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การที่คุณตอบโต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณฉะนั้นคิดก่อนที่จะพูดอารมณ์เย็นเข้าไว้นะคะเพราะเขาบอกว่าน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกบางครั้งเราอาจจะมีอารมณ์ที่ไม่ดีแต่ถ้าเราไม่พ่นความที่ไม่ดีออกจากใจของเราใจของเราก็จะไม่ขุ่นข้องไม่หมองมัวและเราทำแบบนั้นทุกๆวันความสดใสความสว่างมันก็จะเกิดขึ้นในใจของเรานะคะแล้วเจอกันทุกๆวัน30 วันเปลี่ยนชีวิตบ๊ายบาย